สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Apple Soda และในคลิปนี้ผมจะมาเปิดเผยเทคนิคลับของนักวาดเว็บตูนหน้าหลักซึ่งรับรองว่าเทคนิคเหล่านี้หาที่ไหนไม่ได้และมันจะช่วยทำให้เว็บตูนของทุกคนอัปเกรดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เทคนิคลับของนักวาดเว็บตูนกันเนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนว่าเมื่อประมาณ2ปีก่อนผมได้ลงคลิปสอนวาดเว็บตูนคลิปแรกไปนั่นคือคลิปนี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคลิปนี้มียอดวิวถึง1 ล้านวิวแล้วนะทุกคนซึ่งจากผลตอบรับที่ดีเกินคาดของคลิปนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาสอนเทคนิคเพิ่มเติมซึ่งเทคนิคเหล่านี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ผมรวบรวมขึ้นมาจากการทำงานกับเว็บตูนหน้าหลักแล้วก็มาจากการสังเกตข้อผิดพลาดที่นักวาดเว็บตูนแคนวาสส่วนใหญ่มักจะทำส่วนเทคนิคที่ผมจะมาสอนจะมีอะไรกันบ้างทุกคนก็ไปรับชมกันได้เลยก็สำหรับเทคนิคแรกนะครับเราก็จะมาพูดถึงกันในเรื่องของมุมกล้องซึ่งหนึ่งในปัญหาสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมาเริ่มทำสายเว็บคอมิกเนี่ยนั่นก็คือจะเป็นการวาดมุมกล้องที่ค่อนข้างแบนไม่มีมิติแล้วก็น่าเบื่อทุกคนลองดูคอมิกหน้านี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมหยิบมาเนาะเนื้อเรื่องคร่าวๆของหน้านี้ก็คือจะเป็นมีตัวละคร2ตัวเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าพวกเขากำลังคุยอะไรกันแต่ว่าทุกคนรู้สึกไหมครับว่าไอ้พาเนลพวกนี้มันดูไม่น่าสนใจเลยเพราะว่ามุมกล้องที่ผมใช้เป็นมุมกล้องที่ค่อนข้างแบนหรือบางคนอาจจะเรียกมุมนี้ว่ามุมบัตรประชาชนก็ได้เพราะว่าการวาดมุมนี้มันเหมือนกับว่าเราเอาแค่เอาตัวละครเนี่ยมายืนหน้ากล้องแล้วเอากล้องถ่ายตัวละครแบบทื่อๆเลยมันก็เลยจะไม่ค่อยเห็นมิติแล้วก็น้ำหนักของภาพเท่าไหร่ซึ่งผมอยากจะแนะนำทุกคนก็คือถ้าใครที่วาดมุมนี้เยอะๆเราลองเปลี่ยนมาวาดมุมอื่นบ้างก็ได้ครับอย่าพยายามใช้มุมที่มันซ้ำกันหลายๆรูปนอกจากมุมหน้าตรงแล้วเนี่ยมันยังมีมุมอื่นๆให้เราวาดอีกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นมุมหันข้างมุมเฉียงมุมเสยหรือว่ามุมต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายนอกจากนี้ก็ยังมีวิธีการซูมเข้าและซูมออกของตัวละครก็ยังช่วยเพิ่มมิติให้กับภาพของเราได้ด้วยหากใครนึกไม่ออกว่าจะวาดมุมไหนดีก็สามารถลองศึกษาจากพวกหนังหรือว่าภาพยนตร์ก็ได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้เห็นมุมกล้องแบบสวยๆมุมกล้องที่มีมิติจากหนังเป็นส่วนใหญ่สำหรับเทคนิคที่2จะเป็นคำถามยอดฮิตมากๆสำหรับวงการเว็บตูนครับนั่นก็คือเราควรตั้งค่าหน้ากระดาษเท่าไหร่ดีในการวาดหลังจากที่ผมได้รวบรวมข้อมูลมาไม่ว่าจะเป็นการทำงานด้วยตัวเองหรือพูดคุยกับเพื่อนนักเขียนที่ทำงานอยู่หน้าหลักด้วยกันแล้วก็ได้ลองเทคนิคต่างๆมากมายทำให้ผมเนี่ยได้ข้อสรุปสำหรับการตั้งค่าหน้ากระดาษที่ดีที่สุดสำหรับเว็บตูนนั่นก็คือไม่มีขนาดที่แน่นอนครับช่วงขายของถ้าหากจะถามผมว่าทำไมมันถึงไม่มีขนาดกระดาษที่แน่นอนถ้าใช้ตอบในคลิปนี้เลยเนี่ยมันน่าจะเป็นคลิปที่ยาวมากแต่ว่าไม่ต้องห่วงไปครับทุกคนเพราะวันนี้ผมมีคอร์สออนไลน์สุดพิเศษมานำเสนอนั่นก็คือคอร์สเว็บตูน101นั่นเองโดยคอร์สนี้เป็นคอร์สที่สอนโดยนักวาดเว็บตูนหน้าหลักซึ่งทำงานกับเว็บตูนจริงๆอย่างผมนั่นเองโดยในคอร์สนี้ผมจะมาสอนทุกคนทำเว็บตูนตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเลยรวมถึงรายละเอียดเทคนิคต่างๆมากมายเช่นการตั้งค่าหน้ากระดาษอย่างละเอียดเราจะตั้งค่าหน้ากระดาษอย่างไรให้เหมาะสมกับเว็บตูนของเรามากที่สุดรวมถึงเทคนิคต่างๆอื่นๆอีกด้วยซึ่งคอร์สนี้ถูกออกแบบมาสำหรับมือใหม่มากๆที่อยากจะทำเว็บตูนเป็นอาชีพหรือว่าเริ่มจริงจังกับเว็บตูนถ้าหากใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูคอร์สได้ที่ฟังใจ Academy ครับลิงก์อยู่ใน description เลยโอเคต่อมาถ้าหากเราเข้าไปที่หน้าของไลน์เว็บตูนตอนนี้เนี่ยครับเราจะเห็นว่าเว็บตูนต้องการไฟล์ที่มีขนาด 1200 x 800 พิกเซลซึ่งผมอยากจะบอกทุกคนว่านี่คือขนาดสำหรับการอัปโหลดนะครับไม่ใช่ขนาดที่เราจำเป็นต้องวาดเบื้องต้นเนี่ยในการตั้งค่าหน้ากระดาษสำหรับเว็บตูนเราไม่ควรวาดในกระดาษขนาด 1200 x 800 พิกเซลเพราะว่ามันเป็นกระดาษที่ค่อนข้างเล็กมากและการที่เราวาดภาพในกระดาษที่มันเล็กขนาดนั้นเนี่ยมันจะทำให้ภาพของเราแตกได้ครับเพราะฉะนั้นเราควรตั้งค่าภาพวาดของเราเนี่ยให้มีขนาดใหญ่กว่า 1200 x 800 พิกเซลครับเทคนิคที่3นั่นก็คือการเลือกใช้ฟอนต์นั่นเองซึ่งผมเชื่อว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ยังไม่ค่อยมีนักวาดคนไหนพูดถึงเท่าไหร่เพราะมันต้องอาศัยความรู้ด้านกราฟิกดีไซน์ด้วยทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราอ่านการ์ตูนบางเรื่องที่ภาพสวยมากๆเลยแต่ทำไมพอเราอ่านปุ๊บเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายตาหรือว่าอึดอัดแปลกๆหนึ่งในสาเหตุนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะการเลือกใช้ฟอนต์ที่ไม่ค่อยเหมาะสมกับงานก็ได้ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีฟอนต์ต่างๆให้เราเลือกใช้ได้แบบมากมายมหาศาลเลยซึ่งแต่ละฟอนต์เนี่ยก็เหมาะสมกับเว็บคอมิกที่มันมีเนื้อหาค่อนข้างแตกต่างกันด้วยผมแนะนำฟอนต์ที่เหมาะกับการทำเว็บคอมิกเลยเนี่ยมันคือควรจะเป็นฟอนต์ที่มีคุณสมบัตินั่นก็คือชัดเจนอ่านง่ายแล้วก็สบายตาครับซึ่งขนาดของฟอนต์เนี่ยต้องไม่ตัวเล็กจนเกินไปจนอ่านลำบากหรือว่าใหญ่เกินไปจนทำให้เรารู้สึกอึดอัดตัวฟอนต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นฟอนต์ที่มันค่อนข้างแฟนซีมากก็ได้เป็นฟอนต์ที่แบบเบสิกอ่านง่ายๆเลยจะส่งผลดีมากกว่าครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมลองทำให้ดูนะครับว่าการใช้ฟอนต์เนี่ยมันมีผลยังไงกับการ์ตูนของเราทุกคนก็ลองรับชมดูเลย
ส่วนถ้าใครกำลังหาที่ดาวน์โหลดฟอนต์สวยๆฟรีอยู่แล้วก็มีฟอนต์ภาษาไทยเยอะๆให้เราเลือกด้วยเนี่ยผมขอแนะนำที่นี่ครับ Google Font โดยฟอนต์ที่ผมใช้ประจำในงานของผมเนี่ยก็มาจากที่นี่ด้วยเหมือนกันทุกคนก็สามารถลองเข้าไปเลือกดูแล้วก็ดาวน์โหลดฟอนต์ที่ทุกคนคิดว่าเหมาะสมกับงานของตัวเองเนี่ยมาใช้กันได้นะครับเทคนิคที่ 4 ก็จะเป็นการเลือกใช้สีครับสีเนี่ยมีผลต่ออารมณ์ของภาพวาดเรามากๆถ้าเราเลือกใช้สีที่มันส่งเสริมเนื้อเรื่องคอมิกของเราได้ดีเนี่ยภาพวาดของเราก็จะสื่ออารมณ์ได้ดียิ่งขึ้นไปอีกยกตัวอย่างเช่นฉากในคอมิกครับถ้าเป็นฉากตอนกลางคืนเนี่ยโทนสีที่เราควรจะใช้ก็ควรจะเป็นสีที่ออกไปทางเย็นฟ้าม่วงหรือว่ากลับกันถ้าเป็นฉากที่มันโรแมนติกเนี่ยแล้วควรใช้สีที่มันอบอุ่นชวนฝันมากกว่าโดยการปรับโทนสีของภาพเนี่ยทุกคนสามารถทำได้โดยใช้พวกเลเยอร์โหมดอย่างเช่น Multiply Overlay หรือว่า Glow ต่างๆครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการแต่งสีภาพนะครับถ้าทุกคนดูเนี่ยจะเห็นว่าตัวละครตอนนี้อยู่ในฉากที่เป็นฉากเป็นแสงวอร์มไลท์ออกแนวโทนสีอุ่นๆหน่อยแต่ว่าตัวละครเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยเข้ากับฉากเลยเพราะว่าเรายังไม่ได้แต่งสีตัวละครนั่นเองปกติที่ผมจะทำอย่างแรกก็คือเราจะใส่เงาตัวละครก่อนครับแบบนี้โดยใช้ Layer Multiply นะก็จะมีเงาของผมเสื้อผ้าแล้วก็ผิวต่างๆต่อมาสิ่งที่เราจะทำขั้นแรกก็คือเราจะสร้าง New Layer ขึ้นมาครับแล้วก็ตั้งโหมดเป็น Multiply นะจากนั้นเราก็จะเทสีที่เป็นสีเหมือนเป็นสีเบสของโทนภาพนั้นๆลงไปก่อนเช่นอย่างในสถานการณ์นี้ในภาพครับมันก็จะเป็นเหมือนเป็นฉากในโรงแรมเนาะแล้วก็จะโทนสีออกแนวสลัวๆหน่อยไม่สว่างมากแล้วก็มีแสงไฟวอร์มไลท์สีเหลืองอุ่นๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะใส่เงาสีออกแนวส้มๆเหลืองๆตุ่นๆลงไปหน่อยอย่างนี้เป็นเบสก่อนจากนั้นผมก็จะสร้าง New Layer ขึ้นมาครับแล้วก็ตั้งโหมดเป็น Glow อันนี้เราจะเอาไว้ใส่แสงแล้วอันนี้เห็นไหมครับเมื่อกี้มันมีแค่เงาใช่ไหมสีออกแนว Multiply เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่แต่พอที่เราใส่ Glow ด้วยมันจะเหมือนแบบเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆให้มันดูแบบมีสว่างขึ้นภาพดูโดดขึ้นประมาณนี้ครับจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายอย่างที่ผมบอกคือเราก็เติมเอฟเฟกต์ลงมาหน่อยภาพนี้ก็จะสมบูรณ์นะครับจะได้ออกมาเป็นประมาณนี้เนาะจากตอนเดิมที่ว่าเราไม่ได้แต่งสีเลยก็คือจะเป็นประมาณนี้แต่พอแต่งแล้วเห็นไหมครับว่าภาพเนี่ยมันดูดีกว่าจริงๆอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพของก่อนแต่งสีกับหลังแต่งสีนะครับทุกคนก็น่าจะเห็นได้ชัดเลยว่าพอแต่งสีแล้วเนี่ยภาพมันสื่ออารมณ์ได้ดีมากกว่าจริงๆยังไงทุกคนก็ลองไปแต่งสีภาพวาดการ์ตูนของเรากันดูนะครับแล้วก็มาถึงเทคนิคสุดท้ายกันแล้วครับเทคนิคที่ 5 ที่ผมจะมาแนะนำทุกคนนั่นก็คือการใส่เอฟเฟกต์นั่นเองสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ภาพวาดธรรมดาเนี่ยแตกต่างจากคอมิกนั่นก็คือการใช้ช่องคำพูดแล้วการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆครับซึ่งพวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยก็เปรียบเสมือนเครื่องปรุงในอาหารของเราถ้าเราใส่มันแต่พอดีเนี่ยมันก็จะทำให้อาหารของเราอร่อยขึ้นแต่บางครั้งการใส่เยอะไปหรือน้อยไปเนี่ยมันจะทำให้อาหารเนี่ยออกมาไม่อร่อยอย่างที่เราคิดก็ได้ยิ่งสำหรับนักวาดยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยการใส่เอฟเฟกต์เป็นอะไรที่ง่ายมากๆครับเพราะว่าเราแทบไม่จำเป็นต้องวาดเองเลยตามโปรแกรมวาดรูปส่วนใหญ่อย่างเช่น Clip Studio Paint เนี่ยจะมีพวกเอฟเฟกต์ต่างๆให้เราสามารถหยิบมาใช้ได้ฟรีอย่างมากมายหรือว่าใครที่ยังไม่เจออันที่ถูกใจเนี่ยก็ไปสามารถดาวน์โหลดฟรีมาใช้เพิ่มได้ครับอันนี้ผมก็จะมาลองแต่งเอฟเฟกต์ให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปเดิมนะเป็นฉากโรงแรมเมื่อกี้อย่างที่เห็นก็คือตอนแรกเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ฉากโรงแรมกับแสงวอร์มไลท์ไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ผมก็เอามาใส่บรัชใส่อะไรต่างๆให้เอฟเฟกต์แบบมันดูเปล่งประกายมากขึ้นทำให้แบบดูหรูหราขึ้นด้วยอันนี้ก็ใส่เป็นเหมือนแบบเป็นกลิตเตอร์เป็นวงวิงอะไรหน่อยประมาณนี้การใส่เอฟเฟกต์เนี่ยนอกจากที่มันจะช่วยทำให้ภาพของเราดูน่าสนใจขึ้นแล้วมันยังสามารถช่วยสื่ออารมณ์ของคอมิกเราได้ด้วยแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับ5เทคนิคที่จะช่วยทำให้เว็บตูนทุกคนเนี่ยอัปเกรดยิ่งขึ้นซึ่งผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกคนเนาะทุกคนก็สามารถลองไปทำตามกันได้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำเว็บตูนก็สามารถเข้าไปดูที่คอร์สเว็บตูน101ที่ฟังใจ Academy ได้นะครับเพราะในคลาสนี้จะมีเทคนิคต่างๆอีกมากมายเลยที่ผมยังไม่ได้สอนในคลิปนี้ใครที่อยากเรียนรู้ว่านักวาดหน้าหลักเนี่ยทำงานยังไงและมีเทคนิคอะไรอีกบ้างก็สามารถไปสมัครคอร์สออนไลน์กันได้นะครับลิงก์อยู่ใน description เลยแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย